Hola chicas y chicos, ¿cómo están el día de hoy? Bienvenidos una vez más a mi canal. Mi nombre es Angie y el día de hoy estaremos reaccionando al episodio 9 de The Edge of Horizon. El episodio pasado terminamos en tragedia, en completa tragedia, y por los adelantos pues también se veía que íbamos a tener más de eso en este episodio, aunque yo ya espero que las cosas empiecen a tomar cierto giro, pero bueno, no sé. Vamos a empezar de una vez, gente, porque el episodio está larguito. Así que, sin nada más que decir, comencemos con el video. Oh my god, ese patio está tan lleno de recuerdos y de promesas. Promesas que al final no se pudieron cumplir. Ay, mi vida. Es que es totalmente comprensible. Ay, mi vida. Imagínense sentir eso. Sentir que es parte del sistema que Pop tanto odia. Estaba huyendo, ¿verdad? Írenlo, yo sabía. Yo sabía. Y yo te avisé, pero tú no me escuchaste. Y se lo decía así nada más en la cara. A la madres. Ya no eres nadie. Ya no puedes refugiarte en tu título. ¿Y quién lo agarró sin permiso? Ahora esa también es una rata, ¿eh?
Y ahora por culpa de sus estupideces, mi chiquito Pop va a tener ¿qué hablo? Mi chiquito Tim va a tener la presión encima porque obviamente va a querer pagar su deuda para sacarlo de la cárcel. เป็นอะไรบอกย่ามา หม่อมเจ้าจักรพรวรากุลวาทินต่อบาทถูกแจ้งความในข้อหายักยอกทรัพย์ของพระพุทธคังมหาสมบัติครับข้อหาบ้าบออะไรลูกคุณเนี่ยนะยักยอกทรัพย์ ¿Cuál ridículo es que usted no conozca lo que hace su hijo con el dinero del ministerio? ลูกคุณเนี่ยนะยักยอกทรัพย์คณะกรรมการรัษฎรได้ตรวจสอบบัญชีที่ท่านชายฉัตรเป็นรับผิดชอบมีเงินหายไปถึง 200,000 บาทเลยนะพี่ครับมันเจ้าเนี่ยเรื่องงานทุกคืนนะ Ay, ahora de todo tiene la culpa Pop. ลูกคุณโดนไล่ออกไปแล้วจะไปออกได้ไงล่ะ ตัวนี้เงินไว้200,000 บาทถ้าพวกคุณบอกพี่ฉัดทำจริงมีหลักฐาน หลักฐานทุกอย่างอยู่ที่โรงพักกระหม่อมขอแนะนำให้ไปกับกระหม่อมโดยดีลุงนำตัวไปไปพ่อเนี่ยพ่ออย่าให้มันเอาลูกไปเลยพ่อช่วยลูกด้วย Ay, no, la abuelita de verdad. Desde el episodio pasado les decía que está a punto de darle algo. แย่แล้วแซคช่างชายชาถูกจับข้อหายักยอกทรัพย์กระทรวง Ay, perdón. Durante todo este tiempo estuvo bajísimo el volumen. Uy. Uy, cómo lo miran. Valiste verga, bebé. Piensa que lo van a sacar de una. นี่หนำซ้ำแกยังเอาเงินของกระทรวงไปลงทุนนั่นมันเงินของแผ่นดินไม่ชัดขอโทษลูกผิดไปแล้วลูกมันง่อยนะพ่อถ้าพ่อช่วยลูกด้วยนะลูกอยู่ที่นี่ไม่ได้ลูกกินลูกอยากไม่น่าไปยุ่งมันกัดมันไปหมดที่นี่หมดน้องทำไมเขาทำไม่คิด ¡Qué desgracia! ¡Qué desgracia ser picado por mosquitos! Mientras un montón de gente muriéndose de hambre, cuyo dinero fue invertido. หมดที่นี่หมดรับรองทำไมเขาทำไม่คิดคณะราษฎรจ้องที่จะเล่นงานเจ้านายอยู่แล้วคณะกรรมการราษฎรก่อนนี้อำนาจล้นฟ้าไม่ว่าจะเสนาบดีกระทรวงหรือว่าอธิบดีกรมไหนก็ไม่มีใครกล้ายื่นมือเข้ามาช่วยทั้งนั้นอ่ะ ผมตรวจสอบเอกสารที่ทางตำรวจให้มาแล้วเบี้ยหวัดกรมราชโลหกิจเป็นความรับผิดชอบของพี่ฉัดแต่เพียงผู้เดียวซึ่งถ้าเกิดเรื่องนี้มันไปถึงศาล Estás jodido. พี่ฉัดไม่ติดคุกหลายปีเลย พี่ติดคุกไม่ได้พี่ติดคุกไม่ได้อะพี่ติดคุกไม่ได้พี่ช่วยพี่นะพี่ช่วยพี่ด้วยพี่ติดคุกไม่ได้จริงๆไอ้บอสช่วยด้วยไอ้บอสติดคุกไม่ได้หนูมันหมูเป็นหมาไม่ให้คนอื่นเขาไม่ได้ไงทำตัวให้มันมีศักดิ์ศรีให้มันสมกับเป็นลูกฉัน พี่ฉัด
Mi chiquito. Va a sentir que es el único que lo puede ayudar en estos momentos. Sabe que su papá no va a hacer nada. O bueno, quizás sí, pero no más por salvar su honor. ตำรวจรู้จักกับเจ้านายในคณะกรรมการราษฎรนะพอจะมีทางช่วยพ่อชัดถอนบ้างได้ไหมตำรวจเขารู้จักกับชัดถอนมาตั้งแต่เด็กนะมันก็เหมือนลูกเหมือนหลานแถมอีกไม่นานเราก็จะได้เป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วด้วยเรื่องชัดถอนเนี่ยคงช่วยอะไรไม่ได้และอีกอย่างเรื่องงานมั่นของธินกรกับฤทัยศิริขอยกเลิกไปก่อนแล้วกัน Lo va a cancelar. ทำไมจู่ๆถึงจะถอนมั่นบ้านเมืองกำลังวุ่นวายเรื่องอย่างก็คงจะไม่ได้มีงานแต่งงานกันในเร็ววันนี้หรอกถอนมั่นไปก่อนดีกว่า ท่านลุงนะคะท่านลุงพอจะมีทางที่ช่วยพี่ชัด พอละถึงอ้างบ้านเมืองอย่าคิดว่าไม่รู้นะว่าแอบคบค้าสมาคมกับพวกคณะราษฎรหวังว่าจะใช้เส้นสายทำธุรกิจก็เลยไม่อยากจะข้องเกี่ยวกับวรากุลวาทินอีกใช่ไหมเป็นเจ้านายสปา Lo traicionó. หวยพวกไพร่ไม่มีศักดิ์ศรีเลยก็เพราะฉันต้นหวยพวกไพร่มีเส้นมีสายในคณะราษฎรไม่ใช่เหรอถึงแล้วไม่ขอร้องให้ฉันช่วยลูกชายตัวเองทำงานหน้าโกงเงินแผ่นดินยังมีหน้ามาว่าคนอื่นถ้าเก่งนะก็หาทางช่วยตัวเองสิ Gracias por los factos, aunque igual este señor no me cae, pero al menos le está diciendo sus verdades. ลูกชายตัวเองทำงานหน้าโกงเงินแผ่นดินยังมีหน้ามาว่าคนอื่นถ้าเก่งนะก็หาทางช่วยตัวเองสิพวกฉันไม่ไปยุ่งด้วยหรอกนี่จะพอตัวไปด้วย Al menos Siri se vio beneficiada con todo esto. Aunque el señor este no lo haga por su libertad. Simplemente lo hace porque no le conviene. ถ้ามันไม่ดียังไงอ่ะเพราะแกก็ต้องการถอนมั่นกับธินกรอยู่แล้วนี่ พี่หญิงไม่อยากแต่งงานกับพี่ทินเพราะไม่อยากบังคับจิตใจพี่ทินแต่ไม่ได้อยากตัดขาดและซ้ำเติมเขาในวันที่เขาต้องการความช่วยเหลือนะเพคะ นี่แกฟังพ่อนะ Es tan buena amiga. ยืนคนละฝ่ายกับคณะราษฎร ถ้าเราเข้าไปข้องแวะเราก็จะพลอยเดือดร้อนไปด้วย ก่อนหน้านี้ท่านพ่อด่าว่าคณะราษฎรว่าเป็นพวกทรยศชาติทรยศแผ่นดิน Así de doble cara. แล้วทำไมท่านพ่อถึงเข้าข้างพวกเขาล่ะเพคะหรือมันเป็นเพราะว่าเงินและผลประโยชน์เพคะ เป็นเพราะผลประโยชน์ เพราะความอยู่ Exactamente, bebé. แกเป็นผู้หญิงแกจะมีปัญญามาเข้าใจอะไรหุบปากแล้วก็ทำตามที่ฉันสั่ง ต่อไปนี้ห้ามยุ่งเกี่ยวกับธินกร และระวังวรากุลวาทินอีก Les digo, son igual de detestables. นี่ว่าเราจะไปขอร้องให้ใครช่วยเหลือ Son de la misma calaña. แม้แต่เจ้านายที่ไม่พอใจคณะราษฎรก็ยังไม่กล้ายื่นมือเข้ามาช่วยเราเลยกลัวจะเดือดร้อนไปด้วย หมายความว่าเราไม่มีทางที่จะช่วยพ่อฉัดได้จริงๆหรือ พระองค์หญิงเพคะพระองค์หญิง อะไรเอื้อน มาแล้วเพคะมาแล้วเพคะ ชัดทอน ย่ารู้ไหมอ่ะ ¿Qué hace aquí? ¿Por qué lo soltaron? ดูมันกัดดิดูลงมาได้ยังไงเนี่ย นั่นสิทำไมจู่ๆนี่ถึงถูกปล่อยตัวมาได้ อ๋อ กระหม่อมเป็นทนายที่ได้รับการแต่งตั้งให้มาดูแลรับผิดชอบคดีนี้คณะกรรมการ ¿Nombrado por quién? ตัดสินโทษไปเลยอาจถูกมองว่าเป็นการกลั่นแกล้งหรือจะให้ท่านชายฉัตรทรได้พิสูจน์ตัวเอง Ellos también están cuidando meticulosamente de los pasos que dan.
หรือจะให้โอกาสท่านชายฉัตรทรได้พิสูจน์ตัวเองเป็นกรณีพิเศษไหมครับ Ok, pero quiere decir que va a haber un juicio. ฉัดทอนจะไม่ต้องติดคุกแล้วใช่ไหม หลานจะไม่ต้องติดคุกแล้วไหมคะหากว่าเราหาเงินมาคืนกระทรวงทั้งหมด 200,000 บาทภายใน2 สัปดาห์ไหมคะ Bueno, เวลารวบรวมเงินแค่2 สัปดาห์เหรอ พี่คะนี่ก็ถือว่าเป็นการผ่อนปรนมากแล้ว easy. ดีที่มีคนช่วยพูดให้ ท่านชายฉัตรเลยได้รับโอกาสแก้ไข ใครเหรอครับที่ช่วยพูดให้ Fue Pop. กระหม่อมขออภัยที่บอกไม่ได้กระหม่อมขอตัวก่อนนะพี่คะ Algo me dice que fue Pop. Como un modo de compensar lo que hizo hacia Tin. ท่านชาย Ah, caray. Bueno, al parecer Tin también lo pensó. คุณเป็นคนช่วยเรื่องพิชัดใช่ไหม ใช่กระหม่อมเป็นคนช่วยท่านชายฉัตรเอง แต่ฝ่าบาททรงโปรดไว้ใจกระหม่อมไม่ได้มีอะไรแอบแฝง ไม่ได้ว่าอะไร ที่ผมมาก็เพื่อขอบคุณ การที่คุณยื่นมือเข้ามาช่วย Ya basta. Me siento hija de padres divorciados. ที่ผมมาก็เพื่อขอบคุณ การที่คุณยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคนที่กำลังตกต่ำอย่างพวกเรา มันอาจจะทำให้คุณต้องลำบากไปด้วย ผมซึ้งใจมากๆจริง ฝ่าบาทจะทรงปราบประชดกระหม่อมแบบนี้เลย ๆไม่ได้ประชด No lo está haciendo, bebé. ผมพูดจริงๆตอนนี้พระธาคุณวาทินไม่เหลืออำนาจอะไรแล้ว ท่านพ่อเองก็เคยยืนอยู่คนละฝั่งกับคณะราษฎรถ้าคุณยังข้องเกี่ยวกับผม คุณอาจจะเดือดร้อนไปด้วย แต่กระหม่อมยอมเดือดร้อนกระหม่อมขอแค่เราสองคนกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมได้ไหมฝ่าบาททรงอภัยให้กระหม่อมได้ไหม ผมไม่มีอะไรที่จะต้องให้อภัยคุณ คุณมีเหตุผลของคุณ คุณมีความเชื่อของคุณ คุณมีสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจำเป็นต้องทำ แต่เราแค่ไม่ได้เป็นแค่คนสองคนที่รักกันอีกแล้ว คุณคือคนของเราบอกไว้ Hay mucho más detrás. ชื่อของผมชาติกำเนิดครอบครัวมันคือทุกสิ่งที่ผมพยายามจะทำลายแต่ฝ่าบาทไม่ใช่ศัตรูของผม เขาจะคิดยังไงไหมตอนนี้คณะราษฎรกำลังจับตาพวกเจ้านายท่านพ่อเอเล่อยู่คนละฝั่งกับคุณ ถ้าคุณยังยุ่งเกี่ยวกับผม คุณอาจจะถูกพี่เล็งไปด้วย ผมไม่อยากเป็นอุปสรรคที่ทำให้คุณต้องเลือกระหว่างผมกับสิ่งที่คุณเชื่อ No, mis padres. ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณครับ Güey, la sinceridad de sus palabras. Oh my god. No me esperaba un besito de despedida de su parte. Amé como mi chiquito Pop tardó de algún modo en reaccionar porque pues no está dispuesto a... O sea, una parte de él se rehúsa a aceptar esto. Pero luego finalmente termina cediendo. Y amo que el beso lo haya iniciado Tin porque demuestra que realmente lo quiere, que realmente lo perdona y que realmente lo entiende, pero considera que lo de ellos no puede seguir adelante. Pero que aún así lo ama. Lo ama mucho. ผมจะเฝ้ารอดูความสำเร็จของคุณนะ Ya basta. Ya suéltenme el brazo.ข้าวของเครื่องใช้ในวังที่พอจะขายได้มูลค่ารวมกันยังไม่ถึง100,000เลยนะคะแล้วยิ่งตอนนี้เศรษฐกิจฝืดเคืองคงจะไม่ได้ขายออกง่ายๆ ให้เวลาแค่2 สัปดาห์ตั้งใจจะบีบไปจนมุมไม่มีทางที่จะหาเงินในขนาดนั้น Chatorn, ¿alguna idea? El involucrado aquí y como que ni siquiera creo que está pensando en nada que los pueda ayudar. Bueno, el hombre nunca fue bueno pensando, así que ¿qué espero? ความจริงลูกเพิ่งไปเจอเพื่อนชาวอังกฤษมาเขาหาที่ทางทำโรงแรมอยู่เขาบอกลูกว่าเขาพร้อมจะซื้อวังของเรามูลค่า100,000 บาทเลยค่ะ Una difícil elección. Esperen, 100,000 baht. ¿Y cuánto era la deuda? 200,000 baht, o sea que solo para la mitad. ทางออกเดียวคือต้องขายวังแห่งนี้นั่นแหละ เกินไปแล้วก็เอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวนะทำมาหากินสุจริต Los están despidiendo ลำบาก porque ya no va a haber palacio. ใจที่ไม่สามารถดูแลพวกเองให้ตลอดรอดฝั่งไปได้ Ay, señora.
ช่วยดูแลวังดูแลพวกข้า เอื้อมนี่ของเองเอื้อมจะไม่ไปไหนทั้งนั้นไปค่ะ Ay, no puedo, estas dos eran como besties. พระองค์หญิงทรงเมตตาชุบเลี้ยงเอื้อมมาเอื้อมจะขอติดตามไปรับใช้พระองค์หญิงไปค่ะ Era hasta como su hija. Oh. Ella sí merece toda la fidelidad del mundo. ชีวิตของ Toda la lealtad del mundo. เป็นยังไงก็ยังไม่รู้ อย่าไปลำบากกับข้าเลยนะเอื้อมไม่กลัวเลยไหมคะเอื้อมไม่กลัวจริงๆพี่เอื้อมที่ติดตามไปรับใช้พระองค์หญิงพระองค์ชายนะเพคะ ขอบใจเองนะนางเอื้อม Espero que sienta el peso de la culpa. No puedo creer que ni siquiera el palacio cubra la cantidad de dinero que Chad agarró. Ay, Dios mío.ไม่เป็นไรนะลูกเราจะอยู่ด้วยกันเราจะอยู่ด้วยกันแม่รักลูกนะแม่รักลูก Ya era hora. Ya era hora que sienta lo que es ser un simple mortal. Alguien que no tiene un título que lo proteja. Un título que lo haga sentir superior y con el derecho de pisotear a los demás. Ay, mi chiquito se tiene que despedir de su jardín y de su árbol de algodón. ใช่ค่ะ กระหม่อมขอถวายดอกพุตานให้แก่ฝ่าบาทพระเจ้าค่ะ เฮ้ยไม่ มา อันนี้น่าจะดีกว่า Ya basta, devuélvanme a mis padres. เอ้ยน่ารัก ถอดไม่ได้ใช่ไหม ทำไม่ได้ครับ ต้องวางไว้อย่างนี้มันน่ารักที่สุดแล้วแบบนี้ Otra vez. Están cayendo los pétalos. Mi chiquito no solo se está despidiendo de una casa, un palacio, se está despidiendo de tantos recuerdos en los que también estuvo Pop.
วรากุมาทินถูกขายไปแล้ว หญิงเพิ่งทราบเหมือนกันค่ะ เห็นว่าจะขายให้ฝรั่งทำโรงแรม แล้วเขาจะย้ายออกเมื่อไหร่แล้วไปอยู่ที่ไหนกัน เรื่องนั้นก็ยังไม่มีใครรู้เลย Ahora mi chiquito probablemente le va a perder el rastro. O sea, no va a saber dónde está. Sigue teniendo el anillo. Sin เสด็จไปอยู่ที่ไหนแต่ไม่ว่าจะยังไงกระหม่อมก็จะหาฝ่าบาทให้เจอ Y o sea, consideren que una parte de los 100,000 la tuvieron que usar para comprar este lugar, ¿verdad? O sea que ni la mitad cubre. Pinche chatón. Pues sí, idiota, es lo que... La osadía de preguntar algo así. ก็เพราะใครล่ะทำให้เราไม่มีที่ซุกหัวนอนจนต้องละเหตุมาอยู่ที่นี่พบไงมันทรยศชาติยึดอำนาจมันเลยตกต่ำแบบเนี้ย ¿Puedes por una maldita vez aceptar tu responsabilidad, pendejo?สิ่งที่คนในวังวรากุมาทินต้องเจอมันไม่ใช่ความผิดพบนะพบช่วยพวกเขาแบบสุดกำลังทั้งที่โดนผู้ใหญ่เพ่งเล็งด้วยซ้ำอ่ะ ผมเคยคิดว่า ถ้าโลกใบนี้เปลี่ยนไปมันจะทำให้ความรักของผมกับท่านชายง่ายขึ้น แต่ความเป็นจริงแล้วมันผลักให้เราสองคนต้องไกลกันมากกว่าเดิม Yo creo que es parte del proceso, bebé. Sigo confiando en que el resultado sí les va a permitir estar juntos. อย่าเพิ่งคิดไปไกลได้ไหมใจเย็นๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตามหาว่าท่านชายทินท่านไปอยู่ที่ไหน กินกันเถอะลูกมีอย่างนี้ก็กินอย่างนี้นะ อย่างน้อยก็ถือซะว่าเรายังมีกิน จะเรื่องนั้นไปหาหมอได้ไหม ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไร Uy, con todo lo que pasó últimamente. กินน้ำเดี๋ยวแม่ก็หายลูก La abuela también debe haber deteriorado su salud por todo el estrés.
Ay, no, me preocupa. พรุ่งนี้พ่อจะไปโคราช No, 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 güey, si la abuelita fallece, un golpe más para mi team, mi chiquito ya no va a soportar. O sea, พรุ่งนี้พ่อจะไปโคราช ไปทำไมกันนะพ่อ มีเจ้านายบางพระองค์เรียกพ่อไปพบยังมีคนอีกมากนะที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น บางทีนี่อาจจะยังไม่จบ พ่อไม่อยากให้ท่านพ่อต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อีกเลยท่านพ่อตอนนี้เราไม่เหลือเงินเราไม่เหลืออำนาจไม่เหลืออะไรที่จะไปต่อกรกับใครเขาได้แล้วนะพี่ครับท่านพ่อเราเป็นห่วงพ่อ แต่พ่อไม่กลัว พ่อจะไม่ยอมให้เราต้องตกต่ำแบบนี้ พ่อจะกอบกู้เกียรติยศกอบกู้ศักดิ์ศรีของราชสกุลเรามันต้องมาพังในมือของพ่อ พ่อจะไปสู้หน้าผีบรรพบุรุษเราได้ไงไปเก็บของแล้วไปกับพ่อ ลูกต้องไปด้วยเหรอครับ อยู่ไกลหูไกลตาพ่อ เดี๋ยวก็สร้างเรื่องขึ้นมาอีก literal. A Chatón lo descuidan un rato y ya está haciendo desmadre. Ay, al final sí la trajeron. Recién la veo. อร่อยนะลูกเอื้อมทำอร่อยนะ ที่นี่ไม่มีตำแหน่งว่างหรอก มีแต่ตำแหน่งยกของแบกของพระองค์จะทำไหมล่ะ ทำครับงานอะไรก็ได้เลยครับ ขอแค่ผมได้ทำ กระหม่อมคิดว่าพระองค์คงทำไม่ได้หรอก Es porque lo ve chiquito y delgadito. Mi chiquito también es fuerte, ¿eh? Bueno, no sé. Pero pues a ver, al menos póngalo a prueba. Mi princeso, güey. No, o sea, en parte me da penita, pero a la vez, pues es el trabajo que muchas personas tienen que tomar al fin y al cabo. Y quizá al menos esto le va como que permitir tener la perspectiva de las personas que tienen que pasar por todas estas cosas. มีแต่กูมีแบบถามจะทรงทำได้หรือครับหมอ La perspectiva de una persona normal que tiene que trabajar haciendo esto. Ay, mi bebé. Y claro que le va a tomar esfuerzo a acostumbrarse. Mi flaquito. Lo está viendo. Ya lo encontró. Ay, mi bebé. Y obviamente a él le duele verlo sufrir así. A mí también. Y no es que el trabajo sea algo malo, pero me entienden. El contraste. El contraste del antes con el ahora.
Ay, mi chiquito se ve tan agotado. Tanto física como emocionalmente. Ouch. Ay, no puedo. ¿Qué es eso? ¿Comida? Es su horario de almuerzo. Me encantó la toma con la mitad de su rostro en sombras. No le va a decir a su papá ni a su hermano en lo que realmente está trabajando. Sabe que lo van a tomar como una deshonra. Ay, Dios mío. Ay, la abuela. Ay, no. Ay, abuelita, me asusta. สิเนี่ยย่าให้ดูกะทิทีไรนะทางของย่าไหม้ซะทุกทีเลย แก่แล้วน่าเบื่อ เดี๋ยวที่นี่กำลังทำอะไรอยู่นะครับ ก็ทำขนมขายนะสิลูก Ay, me asusté. Pensé que le había dado algo. เพราะหลานหางานไม่ได้อะทุกคนเลยต้องมาลำบากแบบนี้ทั้งที่เมื่อก่อน Chiquito, tú no tienes por qué cargar con todo. อย่าโทษตัวเองเลยนะพ่อทีมเอ้ยย่าจะบอกให้นะ ชีวิตของคนเราเนี่ย มันไม่มีใครอยู่กับที่ได้ตลอดเวลาหรอกลูก เมื่อวานอยู่สูง วันนี้ก็อาจจะตกต่ำลงมา หรือเมื่อวานร้องไห้ วันนี้ก็อาจจะหัวเราะก็ได้ อะไรก็แล้วแต่มันไม่สำคัญเท่ากับว่าตรงนี้ของเรา มันยังลุกขึ้นสู้ มันยังไหวอยู่หรือเปล่า แค่นั้นเองถ้าหากว่าเรายังมีมือมีเรี่ยวมีแรง Ay, qué ล bonito. มหายใจ แค่นี้มันก็ดีกว่าคนอื่นถมเถไปแล้วนะลูกตา Qué bonito todo lo que le dijo y qué buena enseñanza. ถ้าหากว่าเรายังมีมือมีเรี่ยวมีแรง ยังมีลมหายใจ แค่นี้มันก็ดีกว่าคนอื่นถมเถไปแล้วนะลูกตา แต่ทั้งยังไม่เคยต้องมาลำบากถึงเพียงนี้เลยไหมคะ ก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่ เมื่อวานเราเคยมีพรุ่งนี้ก็ดี แต่วันนี้เรามาอยู่อย่างนี้ย่าว่ามันก็ดีเหมือนกันนะทำให้เราได้รู้นะว่าคนที่เขาลำบากทุกข์ยากอ่ะเขากินอยู่กันยังไงมันไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยลูกอยู่ได้ Tan linda. Por eso siempre fue una reina tan digna. นะ La quiero mucho, abuelita. อันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นการลงโทษนะ แต่มันจะเป็นบททดสอบเป็นบทเรียนให้หลานน่ะได้เรียนรู้โลกใบนี้ให้มากยิ่งขึ้นซะด้วยซ้ ไม่เคยคิดแบบนี้เลยนะคะ ำงั้นก็คิดซะตอนนี้เลยสิมาช่วยย่าทำขนมเลยมา Ay, en serio la quiero mucho. Es un gran personaje. ลองต่อจากย่าเลยลูก ทำนะ น่านแล้วก็ใช้มะพร้าว Tiene tanta sabiduría. ไม่เรื่องทำ Tantos años no son de a gratis. น่านแล้วก็ใช้มะพร้าวขูดเหมือนหน้าเบื่อไม่เรื่องทำกับคนแก่หลงลืม
โอ้ นี่ถ้ายังเอื้อมเรียกว่าแก แล้วพระองค์หญิงละเพคะยังอยู่จน Ay, las quiero mucho. ย่างไม่ตลอด Oh. สิคะจับสองมืออย่างนี้นะลูกนะสองมือนานค่อยๆกดลงไปเบาๆหยุดเบาๆไม่ต้องแรงนาน ใจมากนะจ๊ะ น้องแปม ขนมจีนน้ำยาร้อนๆจ้ะหนูย่ออะไรจ๊ะ ขอให้ขายดีนะเอื้อม Ay. เพคะท่านชาย Están vendiendo postrecitos. มีโรงเรียนเรียกหลานไปสัมภาษณ์ด้วยนะครับ ดีจังเห็นไหมล่ะย่าบอกแล้วไงว่าถ้าหากว่าใจเราสู้ทุกอย่างมันก็จะมีทางออกเสมอ หลานขอพรง่ายๆหน่อยได้ไหมครับ ได้สิจ้าวันนี้ขอให้โชคดีสุขสมหวังได้งานดังใจหมายนะลูกนะ ขอบคุณแทนมากเลยนะพี่ขาย่า ¿Será real lo de la entrevista? Porque digo, mientras trabaja en lo otro también puede ir buscando el trabajo que quiere ขอบคุณอะไรครับ y para el que está preparado. แตงจ้า ตรงนี้ก็เขียนบิดเบือนกันเข้าไป No lo sé, Rick. เขาก็ยังหวาดกลัว แต่พวกนั้นกำลังปลุกให้คนเปลี่ยนเปล่า ¿Qué les dije yo? Las consecuencias. Cada acción tiene sus consecuencias. กับผมไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้คนอย่างท่านชายมาเป็นครูที่โรงเรียน งานหนักเลยนะเพคะที่ต้องรับผิดชอบสอนทุกวิชา แถมเด็กหลายๆวัยต้องมาเรียนรวมกันอีก ¿Va a ser maestro de niños? เรียกผมธินกรเฉยๆก็ได้ครับ ครับ ส่วนเรื่องงานเนี่ยจะหนักหรือว่าจะเหนื่อยแค่ไหนผมไหวหมดเลยครับ Ay, ya puedo ver que va a ser un excelente trabajo. Es que mi chiquito es alguien tan lindo y tan puro que siento que es el tipo de persona que está hecha para trabajar con ใค niños, รที่ ¿saben? ไม่ออกหรือว่าเขียนไม่ได้ หรือว่าใครที่เพิ่งมาเรียนวันแรกก็ไม่ต้องเขินนะ เพราะว่าครูก็เพิ่งมาสอนวันแรกเหมือนกันเดี๋ยววันนี้นะครูจะสอนอ่านสิ่งที่เรียกว่าพยัญชนะ Ya quisiera yo haberlo tenido como ทั้ profesor. งหมดคือพยัญชนะไทย ตัวแรกของเราเขียนแบบนี้ Simplemente emite unas vibras tan bonitas. พร้อมกันเก่งมาก ต่อมาตัวที่สอง หวังว่าฝ่าพาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผม Las subtítulos. วันนี้เราจะมาเรียนวิชา ¿Qué pedo con los subtítulos? No, no, no. Yo necesito saber qué dijo. Ay. Ok, miren. Acabo de hacer un esfuerzo sobrehumano. No, mentira. Pero pues no encontré ningún video ni siquiera con la traducción en inglés de esta parte. Entonces lo que hice fue reproducir el audio mientras activaba el micrófono del traductor de Google. Y al parecer dice algo como espero que pueda tener una vida mejor. Y bueno, tiene sentido que esté deseando pues eso después de cómo lo está viendo batallar de algún modo, pasar por bastantes dificultades. Y es algo con lo que obviamente pues él no esperaba. O sea, no estaba dentro de los planes el que le quiten el trabajo y todo eso. วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันไหนทุกคนชูนิ้วตามครูหนึ่งพูดด้วยหนึ่งบวก
เลขเดียวกันหนึ่งเท่ากับเก่งมากนั่นแปลว่า1 บวก 1จะเท่ากับ2 Ay, amo porque siento que es un trabajo ideal para él. Y es el maestro ideal para los niños también. Y lo veo más feliz y más radiante. Como que finalmente adaptándose a este cambio. Saliendo adelante. Porque como dijo la abuelita al final, lo que importa es lo que tenemos adentro. Y el quiénes somos, no el título que llevamos, sino nuestra capacidad para sobrellevar todas las dificultades de la vida. มีพระองค์ชายเข้าร่วมด้วยกระหม่อมก็รีบมาทันทียังมีคนอื่นอีกอะดุลยังมีคนอีกมากที่ไม่เห็นด้วยกับพวกมันไอ้พวกกบฏที่มันคิดที่จะเปลี่ยนสยามเป็นคอมมิวนิสต์มันต้องตายตกไปตามกันถ้าเรากำจัดพวกกบฏนั้นได้เราจะได้กลับไปที่วังมีเงินมีทองเหมือนเดิมใช่ไหมพี่ฟ้า Él solo le importa su comodidad. Solo quiere volver a tener lo que tenía antes. Probablemente el señor se estaba arrepintiendo de habérselo llevado. Ni lo puede dejar sin vigilar, ni lo puede llevar consigo. ดีมาก วันนี้แขกคนสำคัญ ¿Qué dijo? นี่ทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหม เรียบร้อยไม่มีทิฏฐิครับ ดีมาก วันนี้แขกคนสำคัญเนี่ยมากันเยอะนะครับ Ay, también hay partes del diálogo aquí que no están. พระองค์ชายว่าสิคะสุขสันต์วันเกิดนะท่านกิติ อนาคตของสยามเนี่ยต้องฝากไว้กับท่านด้วยนะขอบพระทัยสิคะผมได้อ่านกฎหมายใหม่ของรัฐบาลแล้วถ้าเกิดมีอะไรให้ Ahí este es el padre de Siri, ก็ ¿verdad? จะถือเป็นเกียรติอย่างมาก ที่ได้ช่วยเหลือกันพัฒนาประเทศ แน่นอนสิครับเรื่องนั้นค่อยว่ากันสิครับ Literalmente lo mismo, pero con otro rostro. Uy, lo que le debe pesar en estos momentos su decisión. เบื่อใช่ไหมฉันก็เบื่อเหมือนกัน ตอนพวกเราวางแผนเปลี่ยนแปลงการปกครอง ผมเคยนึกภาพสยามใหม่ไว้คนละแบบ บ้านเมืองเพิ่งเปลี่ยนแปลงพบจะให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์ในวันเดียวได้ยังไง Sí, Pepe, pero viendo eso, ¿realmente esperas que ese cambio llegue? บ้านเมืองเพิ่งเปลี่ยนแปลงพบจะให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์ Ay, pero entiendo que se quiera aferrar ante esa idea porque les digo, a ambos les debe estar empezando a aterrar la idea de que su decisión puede haber traído algo igual o peor. Veo el miedo en sus พบ ojitos. จะให้ ผมแค่ไม่ได้ฝันว่า ผมจะมาเห็นภาพอะไรแบบนี้ ที่เราเคยเกลียดอะไร Lo que juraron destruir. Exacto. มีปัญหาอะไรกันหึนี่เรากำลังทำเพื่อประชาชนจริงๆใช่ไหม ถามอะไรประหลาดข้างนอกมีคนตกงาน มีคนด่าเรา แต่ข้างในเรากำลังจัดงานเลี้ยงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีคนบอกว่าเปลี่ยนนายเก่าเป็นนายใหม่ การเมืองไม่ใช่เรื่องอุดมคติล้วนๆนะ แต่ท่านชวนพวกเราเข้าร่วม Y ahora sale con ese พูดเรื่อง discurso. ศักดิ์ศรีพูดเรื่องความเท่าเทียม Cuando Nelly convino, มาทำไม no habló para nada de eso, estoy segura. การปกครองประเทศไม่ใช่เขียนฝันสวยๆลงบนกระดาษ เราต้องประนีประนอม ต้องสร้างพันธมิตร
ต้องดึงคนที่มีอำนาจเข้ามาร่วมไม่งั้นรัฐบาลก็อยู่ไม่ได้ประเทศก็ไม่เดินไปข้างหน้า และประชาชนที่เขาเชื่อเราคนที่เขาคาดหวังกับเราท่านจะให้เขารอไปอีกกี่ปี คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงประเทศ จะไม่ต้องเปื้อนโคลนเลยหรือถ้าใช่ คุณมันไร้เดียงสาเกินไปแล้ว Y ahí es cuando empieza a mostrar su verdadero... No, en el anterior ya lo veíamos señales. Pero aquí ya no tuvo vergüenza. Ni una pizca de vergüenza. Ay, les digo lo que le debe estar pesando a Pop. Después de todo el sacrificio, su amor por este cambio que al final no resultó ser lo que él creía. Ay, Dios mío. Wow, ครูทินโอ้โหอะไรเยอะแยะครับเนี่ย พอดีเด็กๆให้ผมมานะครับคิดว่าเอามาแบ่งครูใหญ่ดีกว่า เงาะนี่ของบ้านสมพลมังคุดของสวนนิยมกระท้อนนี่น่าจะเป็นของเด็กหญิงนกน้อย นี่ครูใหญ่จำได้หมดเลย เมื่อก่อนผมซื้อผักผลไม้จากพ่อแม่เด็กพวกนี้เป็นประจำครับเขาก็เลยส่งลูกมาเรียนจากลูกค้าก็เลยต้องการมาเป็นครู อ๋อ ครับ ทางกระทรวงเขาอยากให้คุณครูช่วยอธิบายเรื่องระบอบใหม่ให้เด็กๆเข้าใจหน่อยเมื่อก่อนที่นี่เงียบครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็มีเด็กมาเรียนหนังสือกันมากขึ้น คือพ่อแม่ก็อยากให้ลูกมาเรียน เพราะว่าจะได้อ่านออกเขียนได้โตไปจะได้ไม่ลำบากเหมือนตัวเอง ก็ดีนะครับ ที่รัฐให้งบสนับสนุนการศึกษา ผมไม่รู้นะว่าการเมืองมันจะจบยังไง แต่ตราบใดถ้าเด็กๆยังได้เรียนหนังสือแบบนี้ผมก็ไม่เลวร้ายอะไร Ay, por ahí me dieron el datito de que... Espérense, se los leo. Es que está bastante interesante. Aquí el comentario de Henry Pitch 3 dice que lo más sorprendente es que Priti Banomyong... Ay, perdón si no estoy pronunciando bien los nombres. Pero uno de los miembros clave de Kanaratsadon fundó la Universidad Thammasat, la misma universidad de la que se graduó In, el actor que interpreta a Pop. Además, como se ve en la serie, Pop y Tin fueron a la misma escuela, la Escuela de Servicio Civil, que fue fundada por el rey Rama V. Y más tarde se convirtió en la Universidad Chulalongkorn, la misma universidad en la que Onsa, el actor que interpreta a Tin, también está estudiando actualmente. Todo estaba destinado a ser, supongo, dice. Y sí, o sea, la coincidencia, güey. Gracias, como siempre, por dejarme los datitos. Se me vino a la cabeza porque, pues, estaba pensando en justo lo que les decía el episodio pasado.
que estas cosas เด็กๆยังได้เรียนหนังสือแบบนี้ suelen traer tanto cosas buenas como malas, a veces más malas que buenas, a veces más buenas que malas. Y cada caso es distinto, cada caso es único y depende de muchos factores. Y eso no quiere decir que todas las revoluciones sean malas, porque por ahí leí un comentario como ese. Creo que todo depende más de lo que viene después del proceso de revolución. Depende del nuevo sistema que se instaura. คุณทีครับช่วยหน่อยครับผมเขียนถูกไหมครับ Eso es lo que determina los โตขึ้น resultados. ผมอยากเก่ง อยากมีความสามารถเหมือนครูทิน ผมจะได้ไม่ต้องไปทำสวนทำไร่ทำนา Ay, จะได้มีเงินไปเลี้ยงดูยาย แม่ที่เจ็บป่วยอยู่ที่บ้านครับ ผมอยากเป็นคนดีครับ oh. เก่งมากถูกหมดเลย ขอบคุณครับ ไปครับต่อนะรออ่านต่อ ครับผมจะเขียนให้ดีที่สุดเลยครับ เก่งมาก Mi chiquito está siendo una inspiración para muchos y está viendo los frutos de ser una persona tan bonita. อ้าวสันทอง นันวัน วันนี้หนูขอฝากท้องกับนันวันอีกสักมือนะคะ ได้สิอ่ะแล้วนี่ซื้ออะไรมาด้วยอีกล่ะ คนที่โรงพิมพ์เขาซื้อมาฝากค่ะ บอกว่าของอร่อยน่ากินมากเลยค่ะ ขนมแบบนี้ เหมือนขนมของพระองค์หญิงเลย เมื่อก่อนท้าเคยช่วยท่านทำป่านนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างแล้ว วันนี้หนูขอเป็นลูกมือนันวันทำกับข้าวได้ไหมคะ เผื่อจะได้เสน่ห์ปลายจังหวะกลับไปบ้านไปค่ะ มาแล้ว Él también lo recuerda. อุ้ยขอพระทัยฝ่าบาท También ฉั los นไปช่วยท่านย่าทำขนมมา traía Tin. ถ้าจะให้กระหม่อมเดาชิ้นเนี้ยคือฝีมือฝ่าบาทใช่ไหมดูได้ไงอ้าวก็ดูสิชิ้นใหญ่กว่าชาวบ้าน สีก็เข้ม แล้วมันจะเป็นฝีมือของพระองค์หญิงได้ยังไง ก็ไม่ต้องกิน โอ้โหฝ่าบาทผมกำลังหิวพอดีเลย ขนมชิ้นใหญ่ๆเบี้ยวๆหน้าตาประหลาดแบบนี้ กินไปก็สอดท้องเปล่าๆไม่ต้องกินหรอก Ayora. Mi chiquito. แหมถึงหน้าตามันจะประหลาดอะแต่ก็มองว่ามันน่าจะอร่อยที่สุดนะ มันพูดดีอะ อร่อยไหม อร่อยอร่อยที่สุด ถ้าแบบนั่งกินดีๆผมหวานมากเลยอ่ะฉันกินบ้างในกระบอกป้อน Ay, mi เป็น chiquito. ไงอร่อยเพราะว่าเขาไม่ใช่ชิ้นฉันทำ Oh. No. Ya basta.
Sobre el gobierno constitucional organizado por el Ministerio de Seguridad. ผมเรียนเขาดีมากอะไม่ต้องกลัวเด็กๆมั่นใจกันเข้าไว้ทำได้อยู่แล้ว ผมตื่นเต้นจนถีบจะราดอยู่แล้วครับรีบไปก่อนเถอะเดี๋ยวได้ตอบคำถามไปด้วยฉี่ไปด้วยกันพอดีไปห้องน้ำนะครับได้สิไปก่อนเลยผมไปเข้าห้องน้ำก่อนได้นะ Uy, van a concursar. Mi chiquito, has hecho un gran trabajo, estoy segura. Ay, deben haber pasado tantos meses. Es un rosal de algodón. Es Pop. Ay, sí, es Pop. ผมพาเด็กๆมาแข่งตอบคำถามนะเด็กๆใช่ตอนนี้ผมเป็นครูทินแล้วนะแล้วคุณล่ะกระหม่อมเป็นตัวแทนหน่วยงานมาเป็นหนึ่งในกรรมการอะทรงสบายดีใช่ไหมกระหม่อมสบายดีคุณล่ะก็คงจะดีกว่ามั้งจะไม่ค่อยสบายเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าตอนนี้พวกกระหม่อมถูกต่อว่าว่าเป็นพวกชิงสุกรหาใจร้อนรีบเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองทั้งที่ยังไม่พร้อมตอนแรกกระหม่อมก็คิดว่าหลังจากที่พวกเราเปลี่ยนแปลงระบบได้แล้วอะไรหลายๆอย่างก็จะดีขึ้นแต่ทุกวันนี้ผู้คนยังลำบากยังมีพวกแข่งแย่งมีพวกฉวยประโยชน์เหมือนเดิมบางทีกำลังก็เริ่มคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเสียไป Valió la pena. มันคุ้มค่าจริงหรือเปล่าจะเร็วไปหรือว่าช้าไปมันก็ไม่ได้สำคัญแล้วนะคุณการเปลี่ยนแปลงเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะทำให้มันดีขึ้นได้ยังไงต่างหากนั่นสิกระหม่อมก็ยังคิดเหมือนกันว่ากระหม่อมจะทำยังไงกระหม่อมก็ยังสงสัยอยู่ครับมันไม่มีอะไรได้ดังใจเราไปทุกอย่างหรอกนะคุณดูผมสิตอนแรกผมเคยคิดว่าชีวิตของตัวเองมันถูกกำหนดไว้แล้วไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่เลย Mi chiquito ha aprendido tanto. แล้วคุณรู้ไหมเด็กบางคนในห้องผมตอนแรกเคยเขียนชื่อตัวเองไม่ได้เลยด้วยซ้ำบางคนเขาเกือบจะไม่ได้เรียนหนังสือนะแต่ตอนนี้เขาอ่านหนังสือออกเขาเขียนหนังสือได้เขากล้าที่จะคิดกล้าที่จะฝันบางทีสิ่งที่คุณทำ
มันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลเป็นภาพใหญ่หรอกนะแต่อย่างน้อยที่สุดมันเริ่มที่จะส่งผลภายเป็นคนละผมเป็นกำลังใจให้คุณนะคุณท้อนะ El nivel de madurez que ha alcanzado mi chiquito. ผมแค่พยายามใช้ชีวิตต่อไปนะคุณเองเหมือนกันนะเข้มแข็งนะเข้าใจไหม Lo quiero mucho. Tôi phải còn nữa. Trông đi nàoคุณ Cảm ơn mày. มาพบกันนะฟาบา No ando soportando. No ando soportando la divorce era de mis padres. Y se va a acabar ahí. Los odio. Los odio. Denme esos adelantos. Necesito esos adelantos. ถ้าผมมีโอกาส Si tengo otra oportunidad, quiero que sueltes de mi corazón. ผมก็อยากจะให้ท่านชายเปิดใจให้ผมอีกสักนิดผมยังอยากที่จะเดินเคียงข้างท่าน ต้นพุทธานี่คิดถึงเขาหรือ มีสายรายงานมาว่ากำลังมีการเคลื่อนไหวผิดปกติอยู่ในคราวนี้ว่ากำลังมีการเคลื่อนไหวผิดปกติอยู่ในคราวนี้ Parece que esta vez sueltes a พระองค์ชาว realmente. สนจะเอาจริง ¡Ay, ay, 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 ay! ¿Qué le a la abuelita? ¿Qué? อีกไม่นานทุกอย่างจะต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม พ่อจะทำอะไรกัน Y este güey va a seguir intentando. เป็นอะไรหรือเปล่าครับ Ay, que lo... No, ¿ahora qué? ¿Ahora qué? ¿Quién se atreve a volver a hacer llorar a mi chiquito? No, ya basta. En serio, mi corazoncito no va a aguantar a terminar esta serie. Les advierto. O sea, si a mí me da algo antes de que acabe, va a ser culpa y responsabilidad de esta serie. Wow, qué intenso episodio y qué bonito también, ¿eh? O sea, porque lo que creció Tin en todo este tiempo, o sea, las cosas que entendió y el hecho de que la vida justo, bueno, en este caso el guión, pero me entienden, hay un simbolismo también que representa cómo funcionan las cosas al fin y al cabo en la vida. Creo que siempre llega ese momento en el que entiendes que no siempre vas a tener el control de todo, que tu vida no siempre va a ser la misma, que siempre van a llegar cambios, van a llegar variaciones, situaciones a las que vas a tener que adaptarte. Y todo eso no define lo que eres. Al final, lo que tú eres está dentro de ti. Ahí es donde vas a encontrar la capacidad y la fortaleza para volver a levantarte cuando sientes que ya no puedes más. ¿Me entienden? Y amé lo que le dijo la abuelita a Tin, porque fue un diálogo tan lleno de sabiduría. De algún modo lo que le dijo le sirvió mucho a Tin para ver la luz nuevamente, para tener una perspectiva distinta de todo lo que él estaba pasando. Y así es como él vuelve a levantarse, vuelve a encontrar su camino. Y les digo que por ironías de la vida, de algún modo es un camino
camino que a su vez le permite entender o ver más de cerca qué es lo que buscaba Pop, o ver como que al menos una de las cosas positivas que está trayendo este cambio, que les digo que no siempre va a ser ni todo negativo ni todo positivo, depende mucho de lo que venga después, de quién tome el poder, de cómo se haga todo de ahí en adelante. Pero les digo, la vida lo pone en una situación que de alguna manera lo ayuda a entender mejor aquello por lo que Pop tanto luchaba, y luego de algún modo utiliza esta misma experiencia, todo esto que ha entendido a lo largo de este tiempo para él mismo pues consolar de algún modo a Pop, porque sabemos que él también está cargando con el peso de su decisión, porque no todo está resultando como él creía que iba a ser. De algún modo siente que está haciendo exactamente lo mismo, solo que con un rostro distinto, no está viendo los frutos de lo que hizo, de su decisión. Entonces eso obviamente le está pesando mucho tanto a él como a Jan Thorne, creo que se llamaba, pues la chica, la periodista. Entonces lo que le dice Dean definitivamente alivia al menos un poco toda esa carga, todas esas preocupaciones, y le dice algo muy cierto, que es que lo que está hecho está, y solo queda mirar para adelante y tratar de mejorar las cosas, hacer lo posible para que las cosas mejoren y seguir luchando por aquello en lo que creen tanto. Y bueno, ¿qué les digo, gente? Amé por completo este episodio, el mensaje que trae consigo, el crecimiento que tuvimos en el personaje de Dean. Yo ya los debo tener cansados con lo de la química, pero es que en cada episodio resalta mucho el amor que siento que se tienen a pesar de todo lo que está pasando en sus respectivas vidas. Para mí esta definitivamente va a ser una de las mejores series del año, una de mis favoritas personalmente. Así que nada, gente, yo nomás estoy ansiosa por ya verlos juntos en primer lugar, y en segundo lugar pues por ver cómo termina todo esto. Pero bueno, ahora sí, aquí lo dejo. Cuéntenme ustedes también qué les pareció el episodio. Yo como siempre los estaré leyendo. Y bueno, chicos, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. No olviden darle la manita arriba y suscribirse si les gustó el video. Si les gustó mucho, ya tienen el botón del super gracias activado por si quieren colaborar con el canal. Obviamente solo si así lo desean. Ya los estaré viendo en un próximo video. Bye. Los quiero. No olviden seguirme en Instagram.